Jamie is over and Jamie is gone. Jamie has new dreams he's building upon. And I'm still hurting. มงคลเมเจอร์มอบประสบการณ์มิวสิคัลในโรงภาพยนตร์อินไปกับความโรแมนติกบนจอหนังที่เพราะที่สุดความรักของเขาเริ่มต้นในวันที่ตกหลุมรักความรักของเธอเริ่มต้นในวันที่รักสิ้นสุด Pretty good, right? I've never been more attracted to you. Richard LaGreffness ผู้กำกับ PS I Love You ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันตลอด5ปีของเจมี่นักเขียนหนุ่มที่กำลังมาแรงสุดขีดในวงการละครกับเคที่สาวน้อยที่ยังคงไล่ล่าทำตามความฝันในการเป็นนักแสดงละครเพลงที่ประสบความสำเร็จแต่ความพิเศษของการติดตามเส้นทางของความรักทั้งคู่ก็คือในขณะที่เรื่องราวของเจมี่ถูกเล่าจากจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ Did I see sirens go flying pastI've got a singular impression things are moving too fast แต่มุมของเคที่จะถูกเล่าย้อนกลับจากวันที่ความสัมพันธ์เดินทางมาถึงจุดจบ Jamie has new dreams he's building upon and I'm still hurting ขอแนะนำ2นักแสดงนำรุ่นใหม่ที่จะสะกดคุณให้ร่วมติดตามเส้นทางความรักที่ไม่เหมือนใครครั้งนี้ด้วยพลังการแสดงและเสียงร้องที่จับใจแอนนาเคนดริกรับบทแคที่นักแสดงสาวที่เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งฝีมือการแสดงและความสามารถในการร้องเพลงพิสูจน์ได้จากการได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขาสมทบหญิงยอดเยี่ยมมาแล้วจาก Up in the Air และล่าสุดกับการโชว์ฝีมือในบทบาทของซินเดอเรลล่าใน Into the Woods ซึ่งโกยคำชมจากนักวิจารณ์ว่าบทบาทของเธอคือส่วนที่ดีที่สุดในภาพยนตร์เจอร์มี่จอร์แดนรับบทเจมี่หนุ่มหล่อที่ก้าวจากฐานะซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของวงการละครเพลงบรอดเวย์จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมโทนี่อะวอร์ดซึ่งถึงแม้ The Last 5 Years จะเป็นการรับบทนำเต็มตัวครั้งแรกแต่เขาได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์อย่างท่วมท้นและทันทีที่ The Last 5 Years ได้ปรากฏต่อสายตานักวิจารณ์และสื่อชั้นนำเสียงตอบรับที่สะท้อนดังกลับมาคือระดับปรากฏการณ์เป็นหนังเพลงที่ดีที่สุดในรอบหลายปีทวิชฟิล์มแอนนาเคนดริกแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมนิวยอร์กโพสต์ Last 5 Years เป็นความบันเทิงที่มีพลังทั้งตื่นเต้นเศร้าและสนุกสนาน Village Voice สนุกมากนำเสนอภาพของการพบรักและความสูญเสียได้อย่างลึกซึ้ง Washington Post เป็นหนังเพลงที่ดีที่สุดของปีและเป็นหนังที่ดัดแปลงจากมิวสิควลที่ดีที่สุดที่เคยมีมา New York Magazine 14เพลงสุดเพราะ5ปีของความรักที่เดินสวนทางกับ2นักแสดงที่มีพร้อมทั้งพลังเสียงและฝีมือ The Last 5 Years จะเป็นประสบการณ์ความรักที่เพราะที่สุดที่คุณเคยชมและจะเป็นประสบการณ์มิวสิควลที่คุณไม่อาจละสายตา The Last 5 Years ร้องให้โลกรู้ว่ารัก7 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์